자, 여러분 참 하나님을 아는 것이라는 제목의 말씀으로 말씀을 หัว 나누겠습니다. ข้อในวันนี้ครับคือการรู้จักพระเจ้าที่แท้จริงครับ 여러분 우리가 참 하나님을 안다. ทุกท่านครับการที่เรารู้จักพระเจ้าที่แท้จริง 진짜 알기만 한다면 여러분 이게 얼마나 대단한 겁니까? ถ้าเรารู้จักจริงๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ 우리가 지금까지 세상에 살면서 세상의 것도 잘 모르는데 เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกของในโลกเรายังไม่ค่อยรู้เลยครับ 어떻게 보면 우리 옆 사람도 잘 모르는데 ถ้าพูดให้หนักไปหน่อยนะครับคนที่นั่งข้างๆเรายังไม่รู้จักเขาเลย 우리가 하나님을 안다? แล้วเราไปพูดว่าเรารู้จักพระเจ้า 그건 진짜 기적이죠, 기적. นั่นหมายความว่านั่นแหละครับอัศจรรย์ 근데 여기서 여러분 하나님을 안 되는 것은요. แต่ทุกท่านครับการที่ว่ารู้จักพระเจ้านะครับ 인정한다는 거 인정. มันแปลว่ายอมรับครับ 여러분 누가요? ทุกท่านครับมีใคร 다른 사람이 와가지고 저한테 สักคนหนึ่งเดินมาแล้วก็พูดกับอาจารย์ว่า 혹시 경록이 아세요? อาจารย์รู้จักล็อกกี้ไหมครับ 그럼 제가 알지요. และอาจารย์ก็จะอ๋อผมรู้จัก 그거는 뭐예요? หมายความว่ายังไง 그 사람한테 제가 경록이를 인정한다는 거예요. มันคือการที่อาจารย์ยอมรับผมต่อเขา 근데 어떤 사람이 와가지고 แต่มีใครบางคนมา 경록이 아세요? รู้จักล็อกกี้ไหม 모르는데요. ไม่รู้จักนะครับ 그럼 몰라서 모르는 거예요? งั้นไม่รู้เพราะไม่รู้จักจริงหรือเปล่า 인정을 안 한다는 거거든요. มันคือการไม่ยอมรับต่างหาก 우리가 하나님을 안 되는 것은 งั้นการที่เราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้า 내가 하나님을 하나님으로 인정해 드리고 คือการที่เรายอมรับให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 하나님이 나를 인정해 주시는 거예요. และพระเจ้าทรงยอมรับเราค 그때 รับ 우리가 비로소 내가 하나님을 알게 된 게 은혜구나. แล้วในตอนนั้นบทสรุปที่เราจะได้คือนี่การที่เราได้รู้จักพระเจ้าเนี่ยแหละคือ 그때 พระคุณ 하나님이 속으로 말씀하신 거 내가 너를 안다. ในตอนนั้นแหละครับที่พระเจ้าจะทรงตรัสในใจว่า 그래서 เรา 여러분 รู้จัก 우리가 เจ้า 진짜 하나님을 안다면 ทุกท่านครับถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริง 이 땅에서 천하 없는 일이 있어도 문제가 안 되는 거예요. ๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในฟ้าและแผ่นดินโลกนี้จะไม่มีอะไรเป็นปัญหาแก่เราสักอย่างครับ 우리가 당연히 창조주 하나님을 인정해 드려야지요. นั่นมันเป็นสิ่งที่แน่นอนมากที่เราต้องยอมรับพระเจ้าพระผู้สร้างให้สมควรกับที่พระองค์เป็น 근데 창조주 하나님이 우리를 인정해 주신다면 แต่พระเจ้าพระผู้สร้างกลับยอมรับในเราด้วย 뭐가 문제가 됩니까? จะมีอะไรเป็นปัญหาครับในโล 문제 กนี้ 되는 게 문제인 거죠. การที่มีปัญหานั่นแหละปัญหา 문제가 될 수 없는 거지요. เพราะมันไม่สามารถที่จะเป็นปัญหาได้ครับ 그래서 ทุก 진짜 ท่าน 우리가 하나님을 아는 것에 열심히 해야 돼요. 다른 건 혹시나- 열심히 안 해도 하나님을 아는 것에는 우리가 열심히 해야 돼요. ขอให้เราพยายามที่จะรู้จักพระเจ้าจริง ๆ ครับ 그래서 호세아서가 말씀하잖아요. เหมือนกับในพระธรรมโฮเชยาครับ 우리가 알자 하나님을 알자 힘써서 알자. ให้เรารู้จักพระเจ้าและสุดกำลังที่จะรู้จักกับพระเจ้า 하나님을 아는데 소홀히 하는 거 그게 잘못된 거라니까요. การที่เราดูถูกการรู้จักพระเจ้า นั่นแหละครับคือปัญหา 그래서 여러분 우리가 먼저 뭘 알아야 되냐면 죄를 알아야 돼요. 죄. เพราะฉะนั้นในบทนำในวันนี้ครับสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้จักก่อนเลยคือบาปครับ 여러분 죄라고 하면요 ทุกท่านครับถ้าเราพูดถึงบาป 세상에 죄가 있어요. ก็จะมีบาปของโลกครับ 또 종교에서 얘기하는 죄가 있어요. แล้วก็จะมีบาปที่ศาสนาพูดถึงครับ 성경에서 얘기하는 죄가 있어요. แล้วก็จะมีบาปที่พระคัมภีร์พูดถึงครับ 죄는 죄인데 다 다릅니다. บาปคือใช้คำว่าบาปเหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันครับ 세상의 죄의 특징이 뭐냐? เอกลักษณ์ของบาปในโลกคืออะไร 이건 행위예요, 행위. บาปของโลกนั้นคือการกระทำครับ 내가 마음속에 품었어도 ถึงแม้ว่าเราจะเอามาไว้ในใจ 실제로 내가 행위로 나타나지 않으면 ถ้าเราไม่เอาสิ่งนั้นไปสู่การกระทำ 죄가 안 되는 거예요. มันจะไม่บาปครับ 그래서 세상은요 เพราะฉะนั้นโลกนี้ครับ 늘 하는 말이 똑같아요. จึงพูดเหมือนเดิมตลอด 노력해라, พยายามเข้า 열심히 해라, เต็มที่นะ 최선을 다해라. ให้สุดกำลังของคุณ 근데 여러분 죄는요 แต่บาปนะครับ 내가 노력한다고 열심히 한다고 해서 최선을 다한다고 해서 죄를 앉을 수 있는 게 아니라니까요. การทำบาปมันไม่ใช่ว่าเราสุดความสามารถ เราพยายามสุดชีวิตแล้วเราจะไม่ทำได้ 여러분들이 죄에 대해서 이해를 해야 돼요. ขอให้เราเข้าใจบาปครับทุกท่าน 이 땅의 문제의 시작은 죄예요. จุดเริ่มต้นของปัญหาของโลกใบนี้คือบาปครับ 그래서 세상의 죄가요 งั้นบาปของโลก 행위를 기준으로 한다면 มีมาตรฐานอยู่ที่การกระทำ 종교의 죄는요 บาปของศาสนาครับ 좋은 말이지만 มันคือคำพูดที่ดูดีนะครับ 참으라는 거야. มันคือการอดทน 그래서 종교는 늘 하는 얘기가 뭐야? เพราะฉะนั้นศาสนาจึงพูดว่าอะไรบ้าง 비우라, ให้ปล่อยวาง 없애라. ให้เอาไปทิ้ง 늘
참으라 이 얘기예요. ให้อดทนตลอดเวลาพูดเรื่องนี้ครับ 이게 비우는 거 ออกการปล่อยวาง 비워서 된다면 비워야 되는데 비운다고 되는 것이 아니라니까. ถ้าปล่อยวางแล้วมันได้ก็ดีไป แต่มันปล่อยวางแล้วมันไม่ได้ไงครับ 내가 없애라고 해서 없애도 될 것 같으면 모르는데 없앤다고 되는 게 아니에요. บอกให้ทิ้งแล้วถ้าทิ้งได้มันก็คงดี แต่ทิ้งแล้วมันไม่หายครับ 그건 죄를 아직 이해를 하지 못해서 그런 거예요. เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาพูด เพราะว่าเขาไม่ตระหนักและไม่เข้าใจในความบาป 우리나라 속담에 참을 인자 3번이면 살인도 면한다 그랬어요. มีคำพูดแบบนี้ในคำสุภาษิตเกาหลีนะครับว่า ถ้าอดทนถึง 3 ครั้ง การฆาตกรรมจะไม่เกิดขึ้น 맞아요, 여러분. 종교적인 것 때문에 우리가 죄를 더 좀 멀리할 수 있고 죄 때문에 우리가 어떤 문제가 안 될 수 있는 경우가 많아요. ทุกท่านครับความเป็นจริงคือใช่ครับ เพราะมีศาสนามนุษย์เลยทำบาปน้อยลง และเพราะมีความอดทน มนุษย์จึงทำบาปน้อยลงใช่ครับ 여러분 종교가 없으면 그나마 세상이 더 어지럽겠지요. เพราะว่าถ้าไม่มีศาสนาในโลกนะครับโลกจะโกลาหลกว่านี้อีก 그래도 종교 때문에 많이 세상을 그래도 많이 선하게 만드는 거지요. เพราะมีศาสนาโลกนี้จึงไปในทางที่ดูเหมือนจะดีขึ้น 근데 그 어떻게 보면 그 종교의 죄 때문에 진짜 성경의 죄를 이해를 못하는 거예요. แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ เพราะบาปของศาสนาทำให้ไม่สามารถเข้าใจบาปของพระคัมภีร์ที่ถูกต้องได้ 성경의 죄는요 บาปในพระคัมภีร์นะครับ 불신앙이 죄예요. 불신앙. ความไม่เชื่อครับคือบาป 불신앙이 죄되는 게 뭐냐? การที่บอกว่าความไม่เชื่อคือบาปคืออะไร 하나님을 인정하지 않고 คือการไม่ยอมรับในพระเจ้า 하나님과 교제하지 않고 ไม่มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้า 내가 주인이 돼서 사는 거예요. และใช้ชีวิตโดยมีตัวเองเป็นเจ้านายชีวิตตัวเอง 세상에 힘이 있고 세상에 진짜 힘 있게 살려고 하는 사람들이 가장 싫어하는 말이 이 말이거든요. นี่คือคำพูดที่เราผู้คนในโลกที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่รังเกียจที่สุด 자기 내가 주인 되고 싶은데 주인 되지 말라는 그게 가장 세상에 주인 되고 싶은 사람들이 싫어하는 말이거든요. เพราะมันเป็นคำพูดที่คนที่อยากจะมีตัวเองเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองเกลียดครับ ที่บอกว่าการมีตัวเองเป็นเจ้าของนั่นคือบาป 여러분 분명한 사실은 이 죄 때문에 죽음이 왔다는 거예요. ทุกท่านครับสิ่งที่ชัดเจนคือเพราะความบาปครับความตายจึงเกิดขึ้น 인간이 왜 죽느냐? 죄 때문에 죽는 거예요. มนุษย์ตายทำไมครับเพราะบาปครับ 심지어는 인간으로 오신 예수님도 죄 때문에 죽으신 거예요. เอาเข้าจริงๆ พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาเป็นมนุษย์ก็สิ้นพระชนม์เพราะบาปเหมือนกัน 만약에 죽음이 죄로 인한 죽음이 아니라면 ถ้าความตายนั้นไม่ใช่ความตายที่มาจากผลของความบาป 예수님의 죽음은 헛된 거예요. ความตายของพระเยซูจะเปล่าประโยชน์ครับ 인간이 죽어야 될 것을 대속해서 죽으신 거기 때문에 เพราะว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แทนมนุษย์ที่ต้องตาย 그래서 여러분들이 죄를 이해하는 것만큼 그렇잖아요. 그리스도가 이 땅에 오신 이유가 발견되어지는 거예요. เท่ากับที่เราตระหนักในความบาป เราจะมองเห็นถึงเหตุผลที่พระคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนครับ 그래서 여러분 ทุกท่านครับ 우리가요 스스로를 아는 게 최고의 지혜입니다. การที่เรารู้จักตัวเองเนี่ยแหละครับคือสติปัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุด 내가 나를 얼마나 알고 있느냐 이거예요. เรารู้จักเราขนาดไหน 여러분 나한테서 나온 게 다시 나한테로 돌아가는 거예요. ทุกท่านครับสิ่งที่มันออกมาจากตัวเรา มันจะกลับเข้าสู่ตัวเราครับ 여러분 나한테서 나온 건 반드시 돌아오게 돼 있어요. ทุกท่านครับสิ่งที่ออกไปจากเรา มันจะหวนกลับมาหาเราแน่นอน 내가 나한테서 선이 나가면 선이 돌아오는 거야. ถ้าดีความดีออกไปจากเรา ความดีก็จะกลับมาสู่เรา 나한테서 악이 나가면 ถ้าความชั่วออกไปจากเรา 악이 돌아오게 돼 있어요. ความชั่วก็จะหันกลับมาหาเราเช่นกัน 근데 우리는 살다 보면 แต่ว่าในการดำเนินชีวิตจริง 때로는 내가 선을 했는데 ในบางครั้งเราทำดีกับเขา 악이 돌아올 때도 있잖아요. แต่ความชั่วโยนกลับมาก็มี 그건 아니에요. อันนั้นไม่ใช่ครับ 내가 나한테서 선이 나가는데 악이 돌아왔다? ถ้าดีออกไปแต่กลับมาเป็นความชั่ว 그 악이 아니라 더 큰 선이 돌아오는 중이에요. มันไม่ใช่ความชั่วที่กลับมาครับ แต่ความดีที่ใหญ่กว่านั้นกำลังตามมาอยู่ 반드시 선은 선을 낳고 악은 악을 낳는 거예요. เพราะดีจะเกิดดีและชั่วจะเกิดชั่วแน่นอนครับ 선이 악을 낳고 악이 선을 낳으면 เพราะว่าถ้าดีเกิดชั่วและชั่วเกิดดี 공평하지가 않은 거지요. มันไม่เรียกว่ายุติธรรมครับ 그래서 여러분 ทุกท่านครับ 우리가 무언가를 할 때 เวลาเราทำบางอย่าง 내가 무엇을 하고 내가 어디로 가고 이게 중요한 게 아니라 เวลาเราทำอะไรและเราไปที่ไหน มันไม่ได้สำคัญตรงนั้นนะครับ 내 관심은 내가 뭘 해지? 내가 어디로 가야 되지? 우린 그런 관심을 갖잖아요. เรามักจะมีความสนใจว่าเราจะทำอะไรดี เราจะไปไหนดี 근데 그 관심 전에 반드시 먼저 해야 될 게 뭐냐면 แต่สิ่งที่เราต้องมีก่อนหน้านั้นคืออะไร 내가 누구지?
ฉันเป็นใคร 거기에 대한 관심이 먼저 앞서야 เราต้องมีความสนใจในเรื่องนี้ที่มาเป็นลำดับแรก 무엇을 하든 어디로 가든 ไม่ว่าเราจะทำอะไรและไปที่ไหน 그게 순서가 맞는 거예요. ลำดับมันถึงจะถูกต้อง 내가 ครับ 누군지 모르고 우선 내가 어디로 가든 무엇을 하든 그거는 순서가 잘못된 거지요. เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครเราทำอะไรแล้วเราไปที่ไหน มันก็จะเปล่าประโยชน์ครับ 그래서 오늘요 본문은 하나님 알기 위해서 첫째가 뭐냐면 하나님의 진노의 진. เพราะฉะนั้นเพื่อที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าในวันนี้นะครับข้อที่หนึ่งครับคือพระพิโรธของพระเจ้า 하나님의 진노는 뭐에 대한 진노냐? พระพิโรธของพระเจ้าเนี่ยเป็นพระพิโรธที่มีต่ออะไร 경건하지 못한가 불의에 대한 진노예요. เป็นพระพิโรธที่มีต่อความไม่บริสุทธิ์และความอธรรมครับ 하나님은 우리 인간을 경건하게 지으셨다니까요. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้บริสุทธิ์ 그게 하나님의 형상대로 지은 거예요. เพราะนั่นคือการถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 하나님은 그래서 우리 인간을 하나님의 형상대로 지으시고 우리와 함께 하는 거예요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์และทรงอยู่ร่วมกับเรา 인간이 하나님과 함께하는 동안은 의로운 하나님과 함께하니까 의로운 존재예요. ในช่วงเวลาที่มนุษย์อยู่ร่วมกับพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ มนุษย์ที่อยู่ร่วมด้วยจึงบริสุทธิ์เช่นกัน 의로운 하나님이 불의한 자랑 함께할 수가 없죠. พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ได้ครับ 근데 그 의로운 자가 불의한 자가 된 거예요. แต่ผู้ที่บริสุทธิ์กลับกลายเป็นคนอธรรม 여러분 좀 능력이 부족하고 ทุกท่านครับถ้าความสามารถไม่ถึง 때로는 실수하고 หรือทำผิดพลาดบ้าง 그건 하나님이 분명히 이해하실 수 있죠. สิ่งเหล่านี้พระเจ้าเข้าใจได้ครับ 근데 의로운 자가 불의한 자가 된 거에 대해서는 인정하시면 안 되는 거지요. แต่จากคนชอบธรรมเปลี่ยนไปเป็นคนอาธรรม สิ่งนี้พระเจ้าจะยอมรับไม่ได้ 그 불의가 어디에서 나타나느냐? และความอาธรรมนั้นมาจากอะไร 하나님을 제대로 알지 못하는 거예요. มาจากการที่ไม่รู้จักพระเจ้าจริงๆครับ 하나님은 자신을 나타내셨는데 พระเจ้าเนี่ยทรงสำแดงตัวพระองค์เองให้เห็น 모든 사람들이 알도록 เพื่อให้มนุษย์ทุกคนสามารถรู้ได้ 자신을 나타내셨는데 พระองค์ทรงสำแดงตัวพระองค์เอง 의롭지 못한 자가 되니까 แต่พอกลายเป็นคนอาธรรม 하나님을 알지 못하는 거예요. ก็เลยไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้ 그래서 진리의 말씀을 막는 거예요. แล้วก็ไปขัดขวางพระวจนะที่เป็นความจริง 여러분 우리가 불의한 상태로 들어갈 때 특징이 있어요. ทุกท่านครับเวลาเราเข้าไปอยู่ในสถานภาพของการเป็นคนอธรรมนะครับ มันจะมีลักษณะพิเศษอยู่ 말씀이 안 들린다니까요. ไม่ได้ยินพระวจนะครับ 말씀이 진리인데 그 진리를 나도 모르게 막아요. พระวจนะเป็นความจริง แต่โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเรากำลังขัดขวางพระวจนะนั้นอยู่ 어떻게 하나님이 하나님을 나타내셨느냐? แล้วพระเจ้าทรงปรากฏสำแดงตัวพระองค์เองยังไง 하나님은 창세로부터 ตั้งแต่การทรงสร้างครับ 하나님이 그 보이지 않는 능력과 신성을 자연으로도 보여주시고 육신적으로도 보여주시고 세상의 것을 보면서 깨달을 수 있도록 나타내셨어요. ทั้งสภาพของความเป็นพระเจ้าของพระองค์ และฤทธานุภาพของพระองค์นะครับ พระองค์ทรงเปิดเผยให้เห็นด้วยผ่านธรรมชาติและสิ่งต่างๆ มากมายที่ตามองเห็นด้วย 여러분 우리 한국에 가면 설악산이라고 아주 진짜 멋있는 산이 있거든요. ทุกท่านครับที่เกาหลีนะครับมีภูเขาหนึ่งที่ชื่อว่าภูเขาซอลอัก 봄에 갈 때와 ที่สูงมาก 여름에 갈 때, ไม่ว่าจะไปตอนฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อน 가을, 겨울 각 계절마다 갈 때요. 그 산은요 다르게 보여요. ใบไม้ร่วงและฤดูหนาว 같은 산인데. ทั้งที่เป็นภูเขาเดียวกันนะครับ แต่บรรยากาศไม่เหมือนกันครับ 그리고 어떤 때는요 그 산에 올라가다 보면요 그 산 그 하루에 사계절을 볼 수도 있어요. แล้วในบางครั้งนะครับในเขาเดียววันเดียวกันนะครับ แต่สามารถเห็นทั้ง4ฤดูพร้อมกันได้ 한국에 5월 달이면 절대 눈이 안 오거든요. เดือน5นะครับจะที่เกาหลีเนี่ยจะไม่มีทางหิมะตก 근데 그 설악산 정상 밑에서는요 5월 달에도 눈을 볼 수가 있어요. แต่ว่าถ้าอยู่ใต้อยู่บนสุดของเทือกเขาภูเขานี้นะครับหิมะตกได้ 그걸 사람이 눈을 갖다 가져다 놨겠어요? แล้วมีคนที่ไหนแบกหิมะไปโปรยที่นั่นหรือเปล่าครับ 아 오늘 기분 좋으니까 가을을 한번 만들어 볼까 하고 비를 내려주겠어요? แล้วก็วันนี้อารมณ์ดีงั้นวันนี้ก็ให้ฝนตกเพื่อที่จะให้มันเป็นใบไม้ร่วงมีไหมครับ 여러분 그 자연 만물을 보면서 하나님이 누군가가 이걸 창조하지 않았나 누가 이것을 만들었을까 의문을 가져야 되는 게 당연한 인간이에요. มนุษย์ที่สมกับเป็นมนุษย์จริงๆ คือเห็นธรรมชาติแล้วมองเห็นว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งต้องมีสักผู้หนึ่งที่สร้างสิ่งเหล่านี้ 하나님은 이런저런 모양으로 하나님을
알도록 나타내셨는데 그 하나님을 알지 못하고 그 하나님을 알지 못하도록 막는 거기에 진노하신 거예요. พระเจ้าทรงสำแดงตัวพระองค์เองในหลากหลายรูปแบบ แต่การที่ไม่รู้จักพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงตัวพระองค์แล้วมากไปกว่านั้นขัดขวางไม่ให้รู้จักกับพระองค์ด้วย นั่นแหละครับ พระพิโรธของพระเจ้าจึงเกิดขึ้น 그런가 하면은요. แล้วในเวลาเดียวกันครับ 하나님을 아는 것이랑 하나님을 안다고 하는 것이랑은 달라요. การรู้จักพระเจ้ากับการที่บอกว่ารู้จักพระเจ้าไม่เหมือนกันนะครับ 하나님을 안다고 한다는 건 뭐죠? การที่บอกว่ารู้จักพระเจ้าเนี่ยคืออะไร 잘 알지 못할 때 안다고 한다 การ 이렇게 ที่ 얘기하는 บ 거예요. อกว่ารู้จักพระเจ้าคือไม่ได้รู้จักจริงๆนะครับแต่พูดว่ารู้จัก 알 때 하나님을 안다라고 하는 거고 ในตอนที่รู้จักจริงๆถึงเราถึงจะบอกว่ารู้จักพระเจ้า 하나님을 모르면서도 안다라고 할 때 하나님을 안다고 하네 이렇게 얘기하는 거야. การที่ไม่รู้จักแต่ทำตัวเหมือนตัวเองรู้จักนั่นแหละครับคือการที่บอกว่ารู้จักพระเจ้า 하나님을 진짜 안다면요 하나님을 영화롭게 해야 돼요. ถ้ารู้จักพระเจ้าจริงๆนะครับสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ 우리가 어떻게 즐거울 수 있냐? 그 하나님을 영화롭게 할 때 내가 즐거워야 되는 거야. เราจะมีความยินดีตอนไหน เรายินดีในการถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ 아는 사람은 이쪽으로 들어가는데 안다고 하는 사람은 이 하나님을 영화롭게 할 수 있는 능력이 없는 거예요. คนที่รู้จักพระเจ้าจะอยู่ในการถวายเกียรติแด่พระเจ้าและอยู่ในความยินดีนี้ แต่คนที่บอกว่าตัวเองรู้จักพระเจ้าไม่สามารถที่จะถวายเกียรติและยินดีในการถวายเกียรตินี้ได้ค 여러분 รับ 우리가 하나님을 진짜 알면 감사할 수밖에 없죠. ทุกท่านครับถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆ สิ่งที่จะเหลืออยู่คือการขอบคุณครับ 어떻게 우리 같은 죄인이 우리 같이 부족한 자가 하나님을 알 수 있을까? คนบาปอย่างเราคนขัดสนแบบเราได้รู้จักกับพระเจ้าได้ยังไง 그 감사가 나올 수밖에 없는 거예요. งั้นการขอบคุณมันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติครับ 근데 하나님을 안다고 하면요, แต่ถ้าบอกว่ารู้จักพระเจ้า 하나님 안다고 하는 거의 특징이 뭐냐면 감사가 없다는 거예요. การที่อ้างว่าตนนั้นรู้จักพระเจ้า สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คือไม่มีการขอบคุณ 근데 ครับ 여러분 하나님을 안다라고 하는 이 의미는 뭐냐면 사실 하나님을 알지만 잘 모른다는 거예요. คำว่าบอกว่ารู้จักพระเจ้าหรืออ้างว่ารู้จักพระเจ้าเนี่ยหมายความว่าไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆครับ 그래서 우리가요, 우리 스스로를 내가 하나님을 얼마나 아는가 점검을 할 수 있다니까요. เพราะฉะนั้นเราสามารถตรวจสอบได้ครับว่าเรารู้จักพระเจ้าขนาดไหน 날마다의 삶이 하나님의 영화 속으로 들어가면 우린 진짜 하나님을 아는 거야. ถ้าชีวิตในแต่ละวันของเราเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นั่นคือชีวิตที่รู้จักพระเจ้าจริงๆครับ 근데 어떤 때는 영화롭게 하고 어떤 때는 영화롭지 못하다. แต่กลับกันบางวันก็ถวายเกียรติบางวันก็ไม่ถวาย 그럼 어떤 때는 우리가 하나님을 아는 것 같고 어떤 때 하나님을 모르고 그러는 거야. นั่นหมายความว่าวันนั้นที่ถวายคือเรารู้จักพระเจ้า วันนั้นที่ไม่ถวายคือเราไม่รู้จักครับ 여러분 그래서 영화롭게 하지 못하고 감사하지 못하면 그 증거가 뭘로 나타나느냐? เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถวายเกียรติและไม่ขอบพระคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นหลักฐานคืออะไร 우리의 생각 속에 변화가 와요. ความคิดข้างในของเรามันจะเปลี่ยนครับ 허망해진다니까요. จะคิดในสิ่งที่ไร้สาระ 그 지혜가 없어져요. 미련해져요. แล้วก็จะจิตใจโง่เขลา 결국은 그 생각은 세상으로 향하게 돼 있어요. และความคิดนั้นจะมุ่งไปสู่โลก 세상은 한마디로 얘기하면 어둠이거든요. โลกถ้าพูดเป็นคำเดียวคือความมืดครับ 밝은 것 같이 보이지만 세상은 어둠이에요. มองดูเหมือนจะสว่างนะครับ แต่มันคือความมืด 그래서 그 세상에 뭐가 필요하냐? 빛 대신 그리스도가 필요한 거예요. เพราะฉะนั้นในโลกใบนั้นจึงจำเป็นอะไรจำเป็นพระคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่าง 그래서 여러분 우리가 하나님을 안다고 하는 게 아니라 진짜 알아야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นขอให้เราจะไม่ใช่พูดว่ารู้จักพระเจ้า คืออ่าน ขอให้เรารู้จักพระเจ้าจริง 삶으로 증거로 나타내야 돼요. ๆ แล้วการรู้จักพระเจ้า ขอให้ปรากฏออกมาเป็นหลักฐานในการดำเนินชีวิต 근데 하나님의 진짜 진노는 뭘로 나타나느냐? แต่พระพิโรธจริง ๆ ของพระเจ้าจะปรากฏออกมาเป็นอะไร 하나님을 아는 것과 하나님을 안다고 하는 거의 차이가 뭐냐? ความแตกต่างระหว่างรู้จักพระเจ้ากับบอกว่ารู้จักพระเจ้า 하나님께서 진짜 진노하시고 하나님을 진짜 우리가 모르게 되면 뭐가 나오냐면요. 하나님께서 내버려 두신다는 말이 뭔지를 이해가 돼요. ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงๆนะครับเราจะเข้าใจถึงคำว่าพระเจ้าทรงปล่อยทิ้งไว้ครับ 성경은 어떻게 하나님께서 내버려 두셨다. 이게요. คำว่าพระเจ้าทรงปล่อยทิ้งไว้นะครับ 하나님의 진노 중에 최고의 진노라니까. เป็นพระพิโรธสูงสุดของพระเจ้าครับ 하나님이 인간을 하나님의 형상대로 지어놓고 พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า 그냥 내버려 두셨다. แล้วปล่อยไว้แบบนั้น 최고의 진노인 거예요. นั่นแหละครับพระพิโรธสูงสุด 때리고 채찍질하는 건 아직까지 사랑하신다는 증거예요. การตีและตีสอนเนี่ยเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้ายังรักเขาอยู่ 근데 이제 때리고 징계하시는데
지치신 거예요. แต่ว่าการปล่อยทิ้งไว้คือพระองค์ทรงเหนื่อยกับการตีสอนเขาแล้ว 정확하게 얘기하면 하나님이 지치시는 분이에요? พูดง่ายๆพูดตรงๆครับพระเจ้าเป็นผู้ที่เหนื่อยไหม 아닌데 พระเจ้าไม่เหนื่อย 알아듣지 못하니까 알아들을 수 있도록 하기 위해서 마지막이 뭐냐 내버려 두시는 거야. แต่พูดไปก็ไม่เข้าใจทำยังไงก็ไม่เข้าใจ สิ่งสุดท้ายที่พระเจ้าจะทำคือปล่อยไว้แบบนั้นเพื่อให้เขาเข้าใจ 성경은 오늘 뭐라고 말씀합니까? ในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าอะไรครับ 마음의 정욕대로 내버려도 되는 거예요. ให้ประพฤติการโสโครกตามราคะตัณหาในใจของเขา 마음의 정욕대로 내버려둔 결과는 어떻게 되느냐? แล้วผลลัพธ์ของการปล่อยไว้แบบนี้คืออะไร 몸을 서로 욕되게 하는 거예요. ทำสิ่งน่าอายต่อกายของกันและกันครับ 여러분 우리의 죄는요 어디서부터 오냐? 몸으로부터 온다니까요. ทุกท่านครับบาปของเราเนี่ยมาจากร่างกายครับ 몸을 서로 욕되게 하고 순리를 따르지 않고 영리를 따라가는 거예요. ไม่ตามธรรมชาติแต่ตามการผิดธรรมชาติ 그러니까 결국은 동성연애예요. ท้ายที่สุดจะไปเป็นรักร่วมเพศครับ 여러분 이 동성연애는 진짜 죄 중에 죄예요. ทุกท่านครับการรักร่วมเพศเนี่ยเป็นบาปในบาปเลยนะครับ 하나님을 교제하지 않은 정도가 아니라 하나님을 완전 거부하는 거예요. เพราะว่าไม่ใช่แค่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่มันคือการปฏิเสธพระเจ้า 그래서 여러분 태국에 동성연애자가 많다. เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยมีคนรักร่วมเพศเยอะ 이건 진짜 큰 문제예요. 큰 จ 문제. ริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับ 그래서 결국은 상실한 마음 상태로 두는 거예요. แล้วพระองค์ก็ท้ายที่สุดพระองค์ก็จะทรงปล่อยให้เขามีจิตใจที่เสื่อมทราม 상실한 마음 상태로 둔 게 뭐냐? แล้วการปล่อยไว้แบบนี้คืออะไร 사람이 상실한 마음으로 들어가면 뭐냐면 합당하지 못한 일을 하는 거예요. คือเขาจะประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสมครับ 그래서 여러분 우리가요 로마서 1장 29절에서 31절 우리가 다 같이 읽읍시다. เพราะฉะนั้นเราจะอ่านพระวจนะในข้อที่29 จนถึง 31 ด้วยกันครับ 이 29절과 31절 안에 합당하지 못한 내버려둔 상태의 상실한 마음의 상태에서 우리가 짓는 죄가 이 안에 다 있어요. อันนี้คือบาปทั้งหมดที่เราจะทำเมื่อพระเจ้าทรงปล่อยให้จิตใจของเขาเสื่อมทรามและประพฤติตามสิ่งที่ไม่เหมาะสมนี่คือหลักฐานที่จะเกิดขึ้นครับ 같이 읽어봅시다. อ่านด้วยกันนะครับ 곧 모든 พวกเขาเต็ม 불의, ด้วยการ 수악, ทำทุก 탐욕, ชนิด 악의가 ความชั่ว 가득한데요. ร้าย 시기, 살인, ความโลภความ 분쟁, มุ่งร้าย 사기, ความอิจฉา 악독이 ริษยา 가득한 การฆ่า 자요. ฟันการวิวาท 수군수군하는 การหล 자요. อกลวงการ 비방하는 คิดร้าย 자요. พูดนินทาสอด 하나님께서 เสียด 미워하시는 เกลียด 자요. ชังพระเจ้าดูถูกคนอื่น 미혹하는 เย่อ 자요. หยิ่งจอง 교만한 หอง 자요. อวดตัวคิด 악을 ชั่วแปล 도모하는 ก 자요. ๆ 부모를 ไม่เชื่อฟังบิ 거역하는 ดามาร 자요. ดา 우매한 ไร้ 자요. ปัญญาไร้ 배약하는 ความ 자요. ซื่อสัตย์ไร้ความ 무정한 รัก 자요. กันไร้ 무자비한 ความเม 자요. ตตา 여러분 우리가 이 안으로 들어가면 어떻게 되느냐? ถ้าเราเข้าไปอยู่ในนี้จะเป็นยังไง 내가 그때 당시 나를 바라보는 내 상태는 어떤 상태냐? 상실한 마음의 상태예요. สภาพนั้นคือสภาพที่จิตใจเสื่อมทรามแล้วครับ 다시 말하면 내 마음이 상실된 거예요. 하나님 밖에 있는 거예요. หมายความว่าใจเราอยู่นอกพระเจ้า 그래서 사실은 여기에 우리가 자유하는 사람들이 있어요. แล้วพูดตรงๆมีใครเป็นเสรีภาพจากเรื่องแบบนี้บ้าง 나는 เรื่องเหล่านี้บ้างครับ 29절부터 31절 사이에 있는 이 단어와 이 문장과 이 죄와 관계없다라고 하는 사람이 있어요? มีใครที่สามารถพูดได้ไหมครับว่าอ๋อผมไม่มีความเกี่ยวข้องตั้งแต่ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 31 ครับ 뭔가 하나에 걸려도 다 하나 정도가 아니죠 사실은. มันต้องมีสักข้อครับ แล้วก็อาจจะไม่ใช่ข้อเดียวด้วย 솔직히 마음속에 자수해 보세요. 몇 개 정도 되는지. ลองสารภาพด้วยตัวเองดูครับว่าเราอยู่ในเนี้ยกี่ค 순간순간 어떤 때는 여기에 걸리고 어떤 때는 저기에 걸리고 ำบางครั้งก็ติดกับอันนู้นบางครั้งก็ติดกับอันนี้ 늘 이 안에 걸려 있다니까요. แล้วเราก็อยู่ในนี้เสมอครับ 그래서 로마서 1장에 เพราะฉะนั้นในพระธรรมโรมบทที่ 결론은 뭐냐? 1บทสรุปคืออะไร 인간은 죄 가운데 있을 수밖에 없다는 거예요. มนุษย์เป็นตัวตนที่อยู่ท่ามกลางบาป 이걸 그 타켓을 근데 이방인을 두고 얘기하는 거예요. แล้วบอกโดยมีเป้าหมายอยู่ที่คนต่างชาติ 그건 하나님을 떠난 자는 모두 죄인 거예요. นั่นหมายความว่าคนที่แยกขาดจากพระเจ้าทุกคนล้วนเป็นคนบาป 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 하나님을 안 되는 건 뭐죠? การที่เราบอกว่าเรารู้จักพระเจ้าเนี่ยคืออะไรครับ 하나님의 존재를 아는 거예요. 존재. คือการรู้จักตัวตนของพระเจ้าครับ หรือการดำรงอยู่ของพระเจ้า 인간이 하나님의 존재를 모른다? การที่มนุษย์ไม่รู้จักตัวตนของพระเจ้า 그게 제 가운데 있는 거예요. นั่นแหละครับคือการอยู่ท่ามกลางบาป 근데 더 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไร 그 죄가 뭔지도 모르는 거예요. ไม่รู้แม้กระทั่งว่าบาปนั้นคืออะไร
너무 안타까운 거죠, 사실은요. เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากครับ 하나님의 존재라는 게 뭡니까? ตัวตนของพระเจ้าเนี่ยหมายความว่าอย่างไรครับ 하나님의 존재는 시작의 존재예요. ตัวตนของพระเจ้าคือตัวตนที่เป็นจุดเริ่มต้นครับ 우리가 하나님의 존재를 인정할 때 우리는 시작이 뭔지를 아는 거예요. ในตอนที่เรายอมรับในตัวตนของพระเจ้า นั่นคือการที่เรารู้ครับว่าการเริ่มต้นของเราคืออะไร 내가 우리 가문을 잘 몰라도 아 우리 가문의 시작이 어떻게 됐겠구나. ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักสายตระกูลทั้งหมดของเรา แต่เรารู้ว่าอ๋อเริ่มต้นแบบไหน 내가 우리 가정을 잘 몰라도 우리 가정의 시작이 어떻게 됐겠구나. ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักครอบครัว แต่เรารู้ว่าอ๋อจุดเริ่มต้นของครอบครัวของเรานั้นเป็นยังไง 그래서 결국은 나의 시작을 아는 거예요. แล้วท้ายที่สุดจะรู้จักถึงจุดเริ่มต้นของตัวเรา 아까 เองค 얘기했죠. รับ 스스로를 아는 게 지혜라고. เหมือนกับที่พูดไปนะครับว่าการรู้จักตัวเองนั่นคือสติปัญญา 나 자신을 아는 게 지혜예요. การรู้จักตัวเราเองนั่นเลยครับคือสติปัญญา 나 자신을 할 때 가장 먼저 알아야 되는 게 뭐예요? 시작이에요. ในตอนที่เราจะรู้จักตัวเราเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักจุดเริ่มต้นครับ 그 시작이 있어야 시작을 알아야 แล้วต้องรู้จักจุดเริ่มต้นนี้ 완성이 뭔지를 알아요. ถึงจะรู้ครับว่าสมบูรณ์คืออะไร 시작을 알지 못한 사람은 결국은 완전하지 못한 삶을 이 땅에서 사는 เพ 거예요. ราะว่าท้ายที่สุดแล้วคนที่ไม่รู้จักการเริ่มต้นนะครับชีวิตบนแผ่นดินโลกของเขาจะไม่มีวันสมบูรณ์ครับ 하나님의 존재는 시작이요 ตัวตนของพระเจ้าคือการเริ่มต้น 완성이에요. และสมบูรณ์ 여러분 이 땅에 완벽한 인간은 없거든요. ทุกท่านครับไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกใบนี้ที่สมบูรณ์ครับ 이 땅에서 완벽한 인간은 한 명도 없어요. มนุษย์ที่สมบูรณ์ในโลกไม่มีแม้แต่คนเดียว 여러분 금도요 순금은 없어요. ทุกท่านครับแม้กระทั่งทองนะครับไม่มีทอง 100% นะครับ 아무리 뭐 금값이 오른다고 해도 그 금이 순금이 아니에요. ไม่ว่าราคาทองจะขึ้นมากแค่ไหน ก็ไม่ได้เรียกว่าทองคำแท้ 순도 차이가 있는 거예요. มันมีความต่างของเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ 한국의 순도가 더 높아요. 한국 금은 99%가 넘어야 되니까. อย่างของเกาหลีนะครับเกาหลีเนี่ยจะ 99% 근데 내가 알기로는 태국은 순도가 95%를 알고 있는데 เท่าที่อาจารย์รู้ทองไทยเนี่ย 95% 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 100%가 되는 금은 없다는 거예요. ไม่มีทองคำที่ไหนที่ 100% ครับ 사람이 완전하지 못한데 เพราะว่ามนุษย์ไม่สมบูรณ์ 사람을 위해서 존재하는 게 완전한 것이 있냐 이거예요. ตัวตนที่มีไว้เพื่อมนุษย์จะสมบูรณ์ได้ยังไงครับ 이 땅에 누구만 안전하냐? มีใครที่สมบูรณ์ในโลกใบนี้ 이 땅을 시작하신 하나님만 완전하시고 มีเพียงแค่พระเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นครับที่สมบูรณ์ 그 증거 중에 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไร 하나님은 영원하신 거예요. คือพระเจ้าทรงเป็นนิรันดร์ครับ 그래서 우리가 하나님의 존재 속으로 들어가야 되는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้าไปอยู่ในตัวตนของพระเจ้าครับ 하나님의 존재 속으로 들어가는 것만큼 เท่ากับที่เราเข้าไปอยู่ในตัวตนของพระเจ้า 내 존재가 드러나는 거예요. ตัวตนของเราถึงจะปรากฏออกมา 그래서 우리가 하나님을 안 되는 건 하나님의 존재를 인정하는 거예요. เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักพระเจ้านั่นหมายความว่าเรายอมรับในตัวตนของพระเจ้า 그런가 하면요. งั้นในเวลาเดียวกันครับ 하나님과의 관계예요. ความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับ 하나님은 반드시 존재하는데 พระเจ้ามีตัวตนอยู่แน่นอน 그 하나님과 나와의 관계가 어떠냐 이거예요. แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าผู้นั้นเนี่ยเป็นยังไง 내가 진짜 하나님의 피조물이 맞냐? เราเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าจริงไหม 그 맞는 만큼이 나예요. และเท่ากับที่มันจริงครับ นั่นแหละคือตัวเรา 요셉이 바로를 인정하는 만큼 바로가 요셉을 신임하게 돼 있어요. เท่ากับที่โยเซฟยอมรับในฟาโรห์ฟาโรห์ก็จะเชื่อใจโยเซฟเท่ากับที่เขายอมรับครับ 마찬가지예요. เช่นเดียวกัน 피조물인 내가 하나님을 인정하고 내가 피조물이라는 걸 믿는 만큼 하나님은 나를 피조물로 두지 않냐고 조물주의 자리로 올려주신다니까요. เท่ากับที่เรายอมรับในพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างขนาดไหน พระเจ้าก็จะทรงยอมรับเราขนาดนั้น 내가 피조물이 아니라고 아무리 우겨도 ไม่ว่าเราจะเถียงว่าเราไม่ใช่สิ่งทรงสร้างขนาดไหน 피조물이 아니라는 증거로 내가 돈을 암만 쌓아놓고 권력을 아무리 쌓아놔도 แล้วสร้างหลักฐานว่าฉันไม่ใช่สิ่งทรงสร้างโดยการเป็นคนที่มีเงินเยอะมาก แล้วก็วางไว้เป็นภูเขาก็ตาม 그 사람은 죽을 때까지 하나님과의 관계는 피조물이에요. ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าก็ยังคงเป็นแค่สิ่งทรงสร้าง 근데 내가 진짜 하나님과의 관계 속에 내가 나는 하나님이 지으신 피조물이고 하나님이 없으면 안 되는 존재인 피조물이구나 그걸 진짜 100% 인정할 때만큼 인정할 때마다 แต่ในทุกครั้งที่เรายอมรับว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า 100% 하나님은 나를 그 피조물의 자리에 두지 아니하시고 조물주의 자리로 พระ 올려주신다니까요. เจ้าจะไม่ปล่อยเราไว้ในแค่สิ่งทรงสร้างครับพระเจ้าจะทรงยกเราขึ้น 왜? ทำไม 다른 피조물들을 정복하고 다스리도록. เพื่อให้พิชิตและปกครองเหล่าสิ่งทรงสร้างอื่น 그러니까 하나님의 관계예요. 하나님의 ๆ 관계. เนี่ยแหละครับคือความ
สัมพันธ์ 그게 그 관계 속으로 들어가는 것만큼 그게 나요? 그 증거가 뭘로 나타나느냐? แล้วเท่ากับที่เข้าไปในความสัมพันธ์คือตัวเราแล้วหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไร 그게 이제 나를 넘어 다른 사람의 관계 속으로 들어가는 거예요. มันจะก้าวข้ามตัวเราไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นครับ 그러니까 다른 사람과의 관계가 회복되지 않는다는 건 다시 말하면 내가 아직 회복이 안 된 หรือ 거예요. ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรอบข้างไม่ได้รับการรื้อฟื้นนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ตัวเอง 하나님이 ยังไม่ได้รับการรื้อฟื้นครับ 나를 회복시키는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่พระเจ้ารื้อฟื้นเราเพื่ออะไร 나를 회복시켜서 다른 사람과의 관계를 회복시키는 เพื่อรื้อ 거예요. ฟื้นเราเพื่อให้เรามีความสัมพันธ์ที่รื้อฟื้นกับคนอื่น 왜냐? เพราะอะไร 인간은 뭔가 뭐에 사이에 있는 게 인간이에요. เพราะมนุษย์เป็นตัวตนที่อยู่ระหว่างครับ 나 혼자 있어서는 인간으로서 존재할 수 없다는 อยู่ 거예요. ตัวคนเดียวไม่สามารถเรียกว่ามนุษย์ได้ 그래서 여러분 이 존재와 관계가 이해되어지는 만큼이 และเท่ากับที่เราเข้าใจในตัวตนและความสัมพันธ์ 의와 불의의 기준이에요. เนี่ยแหละครับคือมาตรฐานของ 내가 ความ 완벽하게 อาธรรม 하나님을 และชอบธรรม 하나님의 존재를 인정하고 하나님의 관계 속으로 들어갔다. ถ้าเรายอมรับในตัวตนของพระเจ้าแล้วเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า 그때 내가 의인이 되는 거야. นั่นแหละครับที่เราเป็นคนชอบธรรม 정확하게 얘기하면 하나님이 나를 의인 삼아 주신 거야. ถ้าพูดได้ชัดเจนคือพระเจ้าทรงยอมรับว่าเราเป็นคนชอบธรรม 근데 이 존재를 무시하거나 하나님과의 관계가 없으면 แต่ถ้าดูถูกในตัวตนหรือไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า 우리는 그걸 한마디로 얘기하면 แล้วถ้าเราพูดเป็นคำเดียวนะครับ 그게 불의가 되는 นั่น 거야. แหละครับอาธรรม 내가 불의한 자가 되고 싶고 내가 의로운 자가 되고 싶다고 되어지는 게 아니라 มันไม่ใช่ว่าอ๋อฉันอยากจะเป็นคนชอบธรรมฉันอยากจะเป็นคนอธรรมและจะเป็นได้ 하나님이 세워주신 기준이 있는 거예요. แต่มีมาตรฐานที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ 그 기준에 들어가지 못하니까 불의한 자가 되는 거고 들어가면 의로운 자가 되는 거예요. แล้วพอเข้าไปอยู่ในมาตรฐานนั้นก็จะกลายเป็นคนชอบธรรมแต่ถ้าไม่สามารถเข้าไปอยู่ในมาตรฐานนั้นได้ นั่นแหละครับคืออาธรรม 그게 여러분 공평한 거죠. นั่นแหละครับยุติธรรม 근데 이 불의한 자는요 어떻게 그 최후를 끝나느냐? แล้วจุดจบของคนอธรรมเป็นยังไง 오늘 그 32절은 말씀하고 있는 거예요. เพราะฉะนั้นในข้อที่ 32 ครับ 자신만 멸망하는 게 아니에요. ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับที่พินาศ 불의한 자의 삶이 자신만 망하면 문제가 안 되는데 ถ้าชีวิตของคนอธรรมเนี่ยพินาศแค่ตัวเขาเองเนี่ยจะไม่มีปัญหา 불의한 자의 최후의 멸망은 어떻게 오느냐? แต่จุดจบของคนอธรรมเนี่ยมาแบบไหน 자신만 멸망하는 게 아니라 다른 사람과 함께 멸망하는 거예요. ไม่ใช่แค่พินาศคนเดียวครับพินาศร่วมกับคนอื่น 그게 불의한 사람의 특징이에요. นั่นแหละครับเอกลักษณ์ของคนอธรรม 사단이 귀신이 자기만 망하느냐? มารผีพินาศแค่ตัวมันเองหรือเปล่า 아니요. 다른 사람을 끌고 들어갑니다. ไม่ครับลากคนอื่นไปด้วย 불의한 사람의 특징은요. 결코 자기만 망하지 않아요. เอกลักษณ์ของคนอธรรมนะครับจะไม่พินาศเพียงลำพังครับ 다른 사람을 끌고 같이 망하는 거예요. 서로 망하는 거예요. จะลากคนอื่นไปพินาศร่วมกัน 그래서 우리는 이 의를 알려면 불의도 알아야 돼요. เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้จักความชอบธรรมเราต้องรู้จักความอธรรมด้วยครับ 그리스도를 알려면 죄를 알아야 돼요. ถ้าเราจะรู้จักพระคริสต์เราต้องรู้จักบาปครับ 죄를 아는 만큼이 어떻게 보면 그리스도를 더 깊이 이해하는 และ 거예요. เท่ากับที่เรารู้จักบาปเราจะเข้าใจในพระคริสต์ลึกซึ้งขึ้น 피조물인 나를 아는 게 창조주인 하나님을 아는 거예요. เหมือนกับที่เราการที่เรารู้จักถึงเราที่เป็นสิ่งทรงสร้างคือการที่เรารู้จักพระเจ้าพระผู้สร้าง 창조주 하나님을 아는 것이 곧 나를 아는 거예요. และการที่เรารู้จักพระเจ้าพระผู้สร้างนั้นคือการที่เรารู้จักตัวเรา 왜냐? เพราะอะไร 죄가 없는데 죄가 없으면 의도 없는 거예요. ถ้าไม่มีบาปก็จะไม่มีชอบธรรมด้วยครับ 피조물이 없으면 창조주도 필요가 없는 거예요. ถ้าไม่มีสิ่งทรงสร้างก็ไม่จำเป็นพระผู้สร้างด้วยครับ 그래서 우리는 죄를 이해하는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจความบาป 내가 피조물임을 인정하는 และ 거예요. ยอมรับว่าเราเป็นสิ่งทรงสร้าง 그게 우리가 하나님을 알아가는 거고 아는 거예요. นั่นคือการที่เรารู้จักพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าจริง 여러분 우리가요 그런 말 하잖아요. ๆ ทุกท่านครับเราจะพูดกันแบบนี้ 우리가 이게 직업을 크게 보면요. ถ้าเราดูอาชีพนะครับ 우리 각자 이제 학생도 직업이잖아요. นักศึกษาก็ถือว่าเป็นอาชีพเหมือนกัน 뭐 서류 같은 거에 쓰라면 뭐 하냐 그러면 학생이라고 เพ 쓰잖아요. ราะว่าเวลามีเอกสารอะไรแล้วบอกว่าทำอาชีพอะไรอยู่เราก็จะเขียนว่านักศึกษา 직업을 크게 나누면 자영업이 있고 고용주가 있고
고용인이 있어요. ถ้าเราดูในด้านของอาชีพนะครับถ้าเราดูโดยเป็นภาพใหญ่เนี่ยจะมีผู้ที่ทำอาชีพเป็นของผู้ที่เป็นนายตัวเอง แล้วก็มีผู้ที่เป็นนายคนอื่น แล้วก็เป็นมีผู้ที่ถูกคนอื่นใช้แรงงาน 직업을 뭐 여러 가지 직종으로 나누면 여럿일지 모르지만 진짜 그 사람의 직종 속에 나오는 자기의 진짜 그 형태를 보면 자기 스스로 영업하는 사람이 있어요. 사업하는 사람이. เราดูเป็นอาชีพอาจจะมีหลายอย่างนะครับแต่ถ้าเราดูเป็นรูปแบบเนี่ยก็จะมีแค่3รูปแบบนี้คือเป็นนายตัวเอง 그리고 그 이제 자기가 하던 개인 사업을 넘어서 사람을 두고 사업을 하는 사람이 있어요. แล้วก็จะมีคนที่ทำธุรกิจโดยที่เป็นนายตัวเองไม่พอแล้วก็เป็นนายคนอื่นด้วย 그리고 그런가 하면은 내가 사업할 능력이 없고 아직 자신이 없으니까 돈을 받아가면서 남의 밑에서 일을 하는 사람이 있어요. แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ เพราะว่าไม่สามารถทำธุรกิจเองได้ก็เลยไปรับเงินเดือนจากคนอื่น 일을 안 하고 집에서 놀면 모를까 일하는 사람은 다 이 안에 들어가잖아요. ถ้ากินนอนอยู่ที่บ้านแล้วไม่ทำงานอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่คนที่ทำงานอยู่ในนี้หมด 물론 자영업이면서도 크게 하는 사람이 있어요. แน่นอนครับว่าบางคนก็ทำธุรกิจเป็นนายตัวเอง แล้วก็ทำธุรกิจใหญ่ก็มี 뭐 우리 축구 좋아하니까 축구에 손흥민 선수 같은 경우는 혼자 하잖아요, 혼자. อย่างซนฮึงมินก็เป็นนายตัวเอง 자기가 상품이잖아요. แล้วก็ตัวเขาเองเป็นผลิตภัณฑ์ 근데 그 사람은 걸어다니는 중소기업이잖아요. แต่เขาก็เป็นบริษัทระดับกลางที่เดินได้ 그런가 하면 어떤 사람은 삼성 같은 경우는 고용주잖아요, 삼성의 주인은. งั้นถ้าเราดูอย่างซัมซุงครับซัมซุงเนี่ยเป็นนายจ้าง 그런가 하면 고용인은 이제 그 고용주에 고용되는 게 고용인이잖아요. ลูกจ้างก็คือไปทำงานอยู่ใต้นายจ้าง 근데 이 자영업하는 사람 이름이 있을 거 아니에요. 뭐 งั้นในการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็คงจะมีชื่ออยู่ 쏨차이. สมชาย 쏨차이가 있다고 칩시다. สมมุติว่ามีนายสมชายอยู่ 그럼 의사 쏨차이, ก็จะเป็นหมอสมชาย 검사 หรืออัยการสมชาย 쏨차이. 근데 이 사람은 진짜 이 사람이 아니잖아요. แล้วเขาไม่ใช่ตัวเขาจริง 명사로 붙으면 진짜는 아니라니까요. ๆ หมายความว่าถ้ามันมีสรรพนามเรียกชื่อติดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขา 그냥 직업을 알려주는 것뿐이지. มันเป็นการบ่งบอกถึงอาชีพเขาเฉย 내가 무슨 일을 하는 사람이라는 걸 아는 것뿐이지. ๆมันเป็นการที่รู้ว่าอ๋อเขาทำอาชีพอะไร 의사 쏨차이, หมอสมชาย 판사 쏨차이, ผู้พิพากษาสมชาย 교수 쏨차이. หรืออาจารย์สมชาย 이건 겉이죠, 겉모습이지. มันเป็นแค่ภายนอก 진짜 속모습은 뭐냐? ภายในจริง ๆ ของเขาคืออะไร 명사가 아니라 형용사가 돼야 돼. 형용사. ต้องเป็นคำคุณศัพท์ครับ 아니면 동사가 되든지. หรือคำกริยา 의사 쏨차이인데, 교수 쏨차이인데, 국회의원 쏨차이인데 하나님을 몰라. เป็นหมอสมชายเป็นสสสมชาย แต่ไม่รู้จักพระเจ้า 그럼 쓰진 않았지만 하나님을 모르는 국회의원 쏨차이. มันก็จะกลายเป็นว่าสสสมชายที่ไม่รู้จักพระเจ้า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เขียนตามมานะครับ 근데 직업은 직위는 아주 낮아. แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยต่ำมาก 근데 그 앞에 하나님을 아는 แต่ข้างหลังตามมาด้วยคำว่าที่รู้จักพระเจ้า 하나님의 인정받은 ที่พระเจ้ายอมรับ 암흑의 쏨차이 이러면 어떻게 되는 거예요? มันจะเป็นยังไงล่ะครับ 그럼 누가 높은 거예요? 하나님 แล้ว 보시기에 ในสายพระเนตรของพระเจ้าใครใหญ่กว่ากัน 누가 주인공이냐고요? และใครเป็นตัวเอก 그래서 우리는 직업도 중요하고 직책도 เพราะ 중요하지만 ฉะนั้นแน่นอนครับว่าอาชีพก็สำคัญและตำแหน่งก็สำคัญ 진짜 여러분들이 하나님을 안다면 แต่ถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริง 이 앞에 이름과 직업과 직책 앞에 동사가 붙어야 된다니까요. ๆ ก่อน 형용사나 คำเรียกชื่อ ก่อนคำประธานคำที่ต่อมาของเราต้องมีคำเชื่อมครับ 우리 정장로님이 อย่างผู้ปกครองชอง 세상에서 인정하는 디자이너잖아요. เป็นดีไซเนอร์ที่โลกยอมรับ 차 디자이너. ดีไซเนอร์รถ 그럼 센터장 정현철 이거는 다가 아니라니까요. งั้นการที่บอกว่าเป็นหัวหน้าศูนย์ชองยอนชอลเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่าง 진짜는 뭐냐? ของจริงคืออะไร 그 정현철 앞에 그 센터장 앞에 คือหลังคำต่อครับ 본인이 알고 다른 사람이 아는 그게 붙어야 되는 거예요. ต้องมีสิ่งที่เรารู้และคนอื่นรู้ตามมาด้วย
하나님을 알고 하나님을 믿는 센터장 정현철 그러면 이거는 하나님이 인정해 준 거잖아요. จงเฮยนชอลที่พระเจ้ารู้จักที่พระเจ้ายอมรับที่รู้จักพระเจ้า อันนี้แหละถึงจะถูกต้อง 그럼 그 수준은 어떤 수준이냐고요? แล้วระดับนั้นเป็นระดับแบบ 그 ไหน 수준은 결코 세상 수준이 아니에요. ไม่ใช่ระดับของโลกแน่นอน 그걸 두고 우리는 하나님 나라의 수준이라는 거예요. และเราเรียกสิ่งนี้แหละว่าระดับของแผ่นดินของพระเจ้า 그래서 나는 여러분들이요. 여러분들의 이름 앞에 직책이 명사로 붙는 건 당연하겠지만 เพราะฉะนั้นแน่นอนว่านำหน้าชื่อเราจะเป็นตำแหน่ง 진짜 하나님 앞에서 แต่ต่อหน้าพระเจ้า 자신 앞에서 ต่อ 사람 หน้า 앞에서 ตัวเราต่อหน้าผู้คน 하나님과 관계된 동사가 붙는 나는 하나님을 아는 나는 거의 하나님을 미- 믿는 ประโยคนี้ติดตามมาด้วย รู้จักพระเจ้าและเชื่อในพระเจ้า 나는 하나님과 함께하는 และอยู่ร่วมกับพระเจ้า 형용사가 되든 동사가 되든 실제적인 게 있어야 된다는 거예요. ขอให้มีสิ่งนี้ที่เป็นความเป็นจริงติดชื่อเราด้วย 말은 안 하지만 내가 누군가한테 남을 소개할 때 เวลาเราอาจจะไม่ได้พูดหรอกครับ แต่ในตอนที่เราแนะนำตัวเราต่อใครบางคน 나는 사장 유경록입니다. ผมเป็นประธานอยู่ครองลก 말은 이렇게 하면서 속으로 แล้วในใจ 당신은 모르지만 나는 하나님을 믿고 늘 하나님을 신뢰하며 늘 하나님과 함께하는 사장 유경록입니다. ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้แต่ผมเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าวางใจในพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า 그러면 ถ้าเป็นแบบนั้น 여러분이 하나님이라면 그 사람을 감당하지 않겠습니까? 하라고 보호하지 해? 않겠습니까? ถ้าเราเป็นพระเจ้าเราเห็นคนที่สารภาพแบบนี้ทุกครั้งที่แนะนำตัว จะไม่ปกป้องไม่ดูแลไม่พิทักษ์เหรอครับ 그런 사람이 지금 어려운 일에 빠졌다? แล้วคนแบบนั้นจมอยู่ในความยากลำบาก 우리가 봤을 땐 어려운 일이지. ในมุมของเรามันคือความยากลำบากครับ 하나님 그 어려운 일도 하나님이 허락하셨기 때문에 어려운 일 속에 빠진 거예요. แต่เพราะพระเจ้าอนุญาตต่างหากเขาถึงสามารถเข้าไปอยู่ในความยากลำบากนั้นได้ 하나님은 그 어려운 일을 통해서 더 크게 쓰시려는 하나님의 완벽한 인도요 계획인 거죠. และเป็นแผนการและการทรงนำอันสมบูรณ์แบบเพื่อใช้เขาให้ยิ่งใหญ่ขึ้น 이거는 세상 사람이 다 알아들을 수 있는 말이 아니잖아요. นี่ไม่ใช่คำพูดที่คนในโลกทุกคนจะฟังเข้าใจ 알아들을 수 있는 사람만 알아들을 수 있는 말이에요. มีแค่คนที่ฟังเข้าใจเท่านั้นที่จะเข้าใจ 그래서 중요한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ 여러분들은 그 하나님의 말씀을 알아들을 수만 있는 그 자리에 있다는 그게 감사가 돼요. การที่เรานั่งอยู่ในที่ที่สามารถฟังเข้าใจได้ยินได้เนี่ยแหละครับคือเรื่องที่น่าขอบพระคุณแล้ว 그래서 여러분의 현재 직업, เพราะฉะนั้นอาชีพที่เราเป็นอยู่ 앞으로의 직업 속에 และในอาชีพที่เราจะเป็นในอนาคต 반드시 이 말씀이 들어가는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ที่เราจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมตามชื่อเราด้วย 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 참 하나님을 아는 것이 무엇인지 깨닫게 하시니 감사합니다. ขอบพระคุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักว่าการที่เรารู้จักพระเจ้าที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร 하나님이 인정하고 하나님으로부터 인정받는 우리의 삶이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่ยอมรับในพระองค์และพระองค์ยอมรับเรา 그래서 하나님께 인정받지 못한 자들을 하나님이 인정하는 자로 될 수 있도록 인도하는 자의 삶이 되게 하여 และขอ 주옵소서. ให้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่นำเหล่าผู้ที่ไม่ยอมรับในพระเจ้ามาสู่การยอมรับในพระองค์ 이 자리에 모인 분들을 통하여 하나님께서 최고의 영광을 받아 ขอ 주옵소서. พระเจ้าจะทรงรับการถวายเกียรติสูงสุดโดยผ่านชีวิตของพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.